สวัสดีค่ะวันนี้วันเสาร์เนาะคงหลายคนคงจะนอนดึกพอสมควรนะก็ดีนะคะเป็นการดูแลตัวเองไปอีกแบบหนึ่งจะต้องบำบัดอารมณ์ของเราในแต่ละสัปดาห์ให้ได้นะถ้าหยุดวันไหนเราจะต้องบำบัดอารมณ์ให้รู้สึกผ่อนคลายในทุกอาทิตย์จะต้องชาร์จแบตตัวเองให้เต็มเพื่อพร้อมในสัปดาห์ถัดไปนะคะวันนี้ก็จะพามาหาเงินอีกนะเมื่อวานนี้หาความสุขแล้วได้เงินใช่ไหมวันนี้ก็จะพามาในองศาที่11หาเงินยังไงให้ได้มาง่ายๆเทคนิคนอกจากมีความสุขแล้วจะต้องมีความกตัญญูด้วยเชื่อหรือไม่ว่าความกตัญญูนั้นยิ่งใหญ่มากกตัญญูต่อบิดามารดาเลี้ยงดูเขาให้มีความสุขหรือใครก็ได้ที่ดีกับเราไม่ใช่แค่ญาติเราเพื่อนเราก็ได้หรือใครก็ได้ที่ดีกับเราถือว่าเขาคือกัลยาณมิตรของเราแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลพ่อแม่นะคะให้เงินหรือดูแลบำรุงร่างกายเขาให้ดีความกตัญญูนั้นทำให้เราหาเงินได้ง่ายขึ้นมากๆบอกเลยนะคะแล้วขึ้นยิ่งให้พ่อแม่อวยพรให้กับเราจะปูพื้นฐานโดยเบสิกไปเรื่อยๆมันเพิ่งองศาที่11นะคะมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราปูพื้นฐานกันเนาะเงินหามาได้ยังไง 1. ความสุขและอารมณ์ 2. ความกตัญญูนะคะอันนี้จะไม่พูดถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองเพราะมันเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยกล้าพูดได้ว่าเฮ้ยทุกคนมันจะต้องกตัญญูนะคือทำงานแรกๆเชื่อไหมอย่างที่บอกคือมันไม่เงินเดือนมันน้อยกว่านี้เยอะแต่ให้แม่แบบเยอะมากก็ยังมีเหลือกินเหลือใช้เที่ยวที่ดีๆกินที่ดีๆได้ไปทุกที่ที่อยากจะไปมันเป็นสิ่งอัศจรรย์ว่าทำไมมันถึงแบบใช้ไม่หมดสักทีเพราะเราดูแลพ่อแม่ดีเพราะเราดูแลครอบครัวเราดีมันจึงตอบแทนโดยเราที่แบบเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากว่าเฮ้ยเงินมันมาจากไหนจริงๆลองทำดูค่ะอย่าบกพร่องต่อหน้าที่ความเป็นลูกความกตัญญูรู้คุณใครทำดีหรือใครเคยดูแลเราก็จงกลับไปดูแลเขาอันนี้คือเงินมันจะไหลเข้ามาเองคือไม่พอได้มันก็จะได้เงินเดือนน้อยก็แต่มีใช้มากอ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ก็ลองทำดูค่ะมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งน้องๆเรียนจบใหม่นะคะขอบอกเลยนะน้องๆที่เรียนจบใหม่สิ่งแรกที่จะให้ทำก็คือถ้าหลังจากทำงานเดือนแรกให้พ่อกับแม่เป็นของขวัญเลยค่ะจัดชิ้นใหญ่โบแดงไฟกระพริบให้เขาไปเลยและเขาอวยพรเขาก็จะอวยพรแบบไฟกระพริบเหมือนกันดังนั้นคำอวยพรเหล่านั้นมันจะเข้ามาหาตัวเราแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จอย่าลืมกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองเพื่อจะได้ไปดูแลคนอื่นอย่างที่บอกนะเอาสั้นๆง่ายๆอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยปูองศาที่สูงขึ้นแล้วคุณจะรู้มากขึ้นในทุกๆวันนะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆถ้าเขารู้แล้วเขาประสบความสำเร็จเร็วในชีวิตคุณก็จะได้รับกุศลนั้นเช่นเดียวกันหลังจากนั้นเงินก็จะยิ่งหาง่ายเข้ามาเรื่อยๆประสบการณ์สอนตัวเราและเราสอนคนอื่นต่อคุ้มไหมคะเจอกันเวอร์ชั่นองศาที่12นะคะในวันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย